นะฮะแต่ก่อนจะไปถึง4 ทุ่มอ่ะเจอเลยไหมใช่เขามาแล้วนะฮะใครที่มารออยู่แล้วเจอกันเลยนะฮะครับหลิงออมกับพี่นายครับสวัสดีครับสวัสดีครับกระดิ่งบอกสัญญาณ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาเรื่อง วันนี้ ใจ เรื่องอะไร ซ่อนรักค่ะ โอเค ไม่ว่าวันศุกร์เขาใจมันมี2 เรื่องไงตอนนั้นก็เลยแบบว่ารันอยู่ในหัวเยอะไปหน่อยลิงผลงานเขาเยอะพี่นายเขาก็เลยบอกวันนี้หนูมาเรื่องอะไรวันนี้หนูมาเรื่องอะไร วันนี้มาเรื่องอะไรลูก ใจซ่อนรัก ใจ ค่ะ ซ่อนรัก เพราะใจพิสูจน์จบไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ในวันที่ฝนบ้างพายก็มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเหมือนกัน วันนี้ อย่าป้อนข้อมูลเยอะเดี๋ยว วัน ง นี้ ง ในวันที่ฝนพรางพรายนะคะ20:30ค่ะ แล้วก็4 ทุ่มเจอกับอะไร ใจซ่อนรักค่ะ ก็คือเจอหน้าพี่หลิงหลิงจุกๆไปเลย งานเยอะงานแน่นนะฮะ อย่าแกล้งน้อง ชอบค่ะขอบคุณค่ะ นะฮะต้อนรับทั้ง3 คนด้วยนะครับพี่นายด้วยผู้กำกับนะครับเป็นยังไงบ้างถาม2 สาวก่อนเลยแบบโอ้โหคือเอาจริงจะไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้เลยเรื่องกระแสตอบรับแฟนคลับนี่คือแบบตั้งแต่ก่อนซีรีส์จะออกอากาศอีกอะไม่ว่าจะแบบแค่เปิดตัวมาปล่อยมินิไพลอตเนาะแค่ปล่อยมินิไพลอตแล้วคือกระแสก็ดีมาตลอดเลยแล้วแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากหลักร้อยหลักพันโอ้โหนี่จะเฉียดแต่เป็นแบบโอ้โหเยอะมากจะหมื่นแล้วนะ เยอะมากคือแบบคนที่มาก็จำนวนหนึ่งเราก็มีออนไลน์อีก ใช่ อย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้โหดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบทุกคนเหมือนแบบว่าให้กำลังใจเราตั้งแต่แบบละครยังไม่ออนเลยแล้วหลิงเราจะเป็นไงบ้าง หลิงเหรอคะหลิงก็ตกใจกับจำนวนแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเมื่อวาน ยิ่งจำนวนแฟนคลับเพิ่มแล้วเมื่อวานก็เยอะมากหนูตกใจแล้วหนูก็ตื่นเต้นมาก ยังไงเมื่อวานเป็นยังไงเมื่อวานแบบคือหลิงคือทุกคน แฟนมีต รู้ ใช่ ว่า ไหม หลิงจัดแฟนมิตที่แบบไอคอนหลิงก็เลยแบบไอคอนเหรอไอคอนสยามโอ้โหจัดไอคอนเลยเหรอใช่ไอคอนแล้วพอไปซ้อมอ่ะโหมันใหญ่มากมันใหญ่แล้วเต็มเลยตอนที่ไปซ้อมใช่แต่พอเห็นคนนั่งอ่ะยิ่งแบบโหคนเยอะมากก็เลยแบบตกใจแล้วก็ดีใจมากด้วยที่แบบละครยังไม่ออนแล้วเรามีแฟนมิตเยอะใหญ่มากแล้วแฟนคลับเยอะมากใช่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ให้สนับสนุนน้องออมเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเมื่อวานพอเห็นแบบงานบรรยากาศแล้วคือตื่นเต้นมากตอนแรกเราก็เห็นเก้าอี้เปล่าถูกไหมคะแล้วพอแบบเราก็ซ้อมแบบก็ไม่ประมาทอะไรเลยสักพักหนึ่งพอถึงวันจริงคนเยอะนะพอเอามาเจอคนปุ๊บเริ่มเสียงสั่นละขึ้นเวทีไปตอนแรกสวัสดีค่ะเสียงตื่นเต้นมากไหมอยากรู้เมื่อวานบรรยากาศข้างหลังตื่นเต้นแค่ไหนไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้มาแบบตั้งแต่งานโรงเรียนอะโอ้ตอนเด็กเหรอตั้งแต่งานโรงเรียนเลิศดีใจค่ะดีใจแล้วพี่แฟนคลับเขาก็มีโปรเจกต์มาให้ด้วยอะไรโอ้โหทำโปรเจกต์ให้ด้วยน้ำตาดูเลยใช่ไหมใช่แล้วเราตื่นเต้นยังไงบ้างลิงเราตื่นเต้นเนาะเราตื่นเต้นเพราะไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนอะแล้วตอนอยากรู้ว่าตอนประกวดอะตอนเมื่อก่อนเธอประกวดนางงามนี้กับตอนขึ้นแฟนมีตตื่นเต้นมากกันอันนั้นเนาะอันนั้นไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นอันนี้คือเขาตั้งใจมาดูเราไงแล้วเราก็แบบเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความตื่นเต้นแต่ตอนประกวดก็คือแบบเราต้องทำให้ดีให้สวยมันก็ตื่นเต้นระดับนึงแต่พออันนี้ตัวเราแต่ว่าอันเนี้ยเราโฟกัสแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกดไลค์รัวๆเลยใช่เดี๋ยวอันนี้นะคะภาพบรรยากาศแฟนมิทติ้งเดี๋ยวเราจะนำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาประมวลให้ได้ติดตามกันนะคะแต่ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงซีรีส์กันก่อนที่จะได้ชมกันคืนนี้ใช่ต้องถามพี่นายไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่นายความรู้สึกก่อนเลยตื่นเต้นมากค่ะต้องบอกว่าตื่นเต้นไม่แพ้น้อง2 คนคือจะถามว่าแฮปปี้ไหมคือพูดคำนี้คงยากแล้วเพราะตอนนี้อารมณ์ตื่นเต้นมากกว่าใช่แล้วก็ลุ้นค่ะลุ้นไปกับว่าทุกคนจะชื่นชอบกับในสิ่งที่เราตั้งใจกันทั้ง3 คนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่นายแต่เห็นจากจำนวนแฟนคลับที่ไปงานแฟนมีตแล้วว่ามันแบบมันเหนือกว่าคำว่าลุ้นอีกนะคราวนี้มันหนักกว่าเดิมอีกนะมันยิ่งกดดันใช่ไหมกดดันมากเพราะว่าแบบคือก่อนหน้านี้แฟนคลับที่เราไปตกมาได้ที่เขาชื่นชอบเราเห็นจากแบบบางส่วนเท่านั้นเป็นมินิไพลอตเป็นไพลอตอะไรอย่างเงี้ยคนแรกมาแล้วจริงๆต้องบอกว่าเราทั้ง3 คนนะคะแล้วก็ทีมงานนั่งคุยกันตลอดรวมถึงนักแสดงทุกคนว่าจริงๆเราต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เขาทำให้เราขนาดนี้จนกระทั่งมาถึงว่าตั้งแต่เรามีรถพุทธคันเดียวอยู่หน้าตึกเราเท่านั้นจนปัจจุบันเป็น15เพิ่มโอ้โหแน่นมากเมื่อวานไปถึงแล้วเห็นกับน้อง2 คนแล้วบอกเลยว่าโอ้โหคือพ
คือปลื้มกับน้องสองคนแล้วก็ที่ต้องขอบคุณแฟนคลับเป็นหลักเลยค่ะเพราะว่าเขาทำให้ซีรีส์ใจซ่อนรักมันมาได้ถึงขนาดนี้ จริงเพราะว่าจากต้องบอกเลยนะว่ายอมรับเลยว่าจากกลุ่มแฟนคลับเล็กๆเนี่ยค่อยๆขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันนำทุกอย่างเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วน้องๆก็มีแฟนคลับมากขึ้นมันทำให้แบบคือที่ทำกันมาทั้งหมดทั้งทีมเนี่ยมันรู้สึกแบบหายเหนื่อยด้วย มากค่ะหายเหนื่ อั ย นนี้มันคือจุดเริ่มต้นสำหรับมินิไพลอตตัวนี้เนาะคือตอนนี้3 ล้านกว่าวิวแล้ว จริงเหรอ ใช่ อันนี้ยังไม่รู้เลยเหรอ นะ อันนี้ไม่รู้ พี่ดูตกใจจนพี่ต้องรีเช็คเพราะเมื่อวานพี่ดูค่ะมันใช่ค่ะ ตัวแรกที่ ตัวแรกเหรอ ทุกคนตกใจเลยพี่แบบฮะ มาก ตกใจตอนแป๊ดเริ่มลังเลเอ๊ะ ตอนนี้เริ่มลังเลแล้วทุกคนถึงเนี่ยเดี๋ยวก่อน แล้วไม่ต้อง ใช่ ไม่รู้ก็เลยแบบ I believe you โห3 ล้านเลยเหรอ ไพลอตนี่ไง3 ล้านหนึ่งเฮ้อ โห เมื่อกี้พี่ใจหายวับเลยไม่ไปดูผิดหรือเปล่า แบบแป๊ดวาร์ปเลยดูผิดคลิปหรือเปล่าวะ เนี่ยมินิไพลอตตัวนี้แหละที่ทำให้ตกแฟนๆมาได้นะฮะหลังจากนั้นคือเราปล่อยคอนเทนต์ที่แบบแฟนๆรอคอยอยากเห็นอะไรอย่างงี้มันก็เป็นกระแสดีมาเรื่อยๆใช่ไหม บอกเลยว่าไพลอตตัวนี้กับดักอันนี้หวานฉ่ำจริ ใช่ ง ไหม ๆ โอ้ยของจริงหวานฉ่ำกว่านี้เปล่า เนาะ จริงๆขมปี ขมปี ต้องบอกเลยนี่แหละ ซีรีส์เราคือมากับฟองสบู่มากเลยนะ ซีรีส์รักซีรีส์โรแมนติก เอางี้ดีกว่าคือเราเห็นความสำเร็จของตัวไพลอตของแฟนมิตรเลยมาเยอะแล้ว วันนี้จะได้เห็นของจริงแล้ววันนี้แบบของจริงเลย ใช่ ออกอากาศตอนแรกนะครับเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องซัฟฟิกเรื่องนี้กันหน่อยซีรีส์ซัฟฟิกเรื่องใจซ่อนรักเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างต้องถามพี่นายก่อนเลยดีกว่า โจทย์แรกเลยพี่นายพอได้รับว่าโอ้ยเนี่ยทางช่อง3เนี่ยจะทำเป็นซีรีส์ซัฟฟิกขึ้นมานะฮะ ค่ะ แนวเนี้ยแล้วแบบเลือกพี่นายมาเลยแบบอยากให้มาดูแลโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างครับ จริงๆจริงๆนายทำเรื่องแรกเนาะ อ่า เอาจริงๆพูดตรงว่ากำกับเรื่องแรกจริงๆคือ Yes or No หนึ่งกับสอง อันนั้นคือแบบต้นกำเนิดของซีรีส์แนวนี้ สมัย แบบ แบบ เมื่อนาน ใช่เมื่อ จะบอกว่า 10 นาน ปีที่แล้ว10 กว่าปีที่ ก็ แล้ว นานแหละอะยอมรับได้ก็คือนานตั้งแต่ นานมากค่ะ ตีนาออมามากคือจุดเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงนั้นเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่กล้ารับมันเวลาที่เราเต็มที่คือต้องบอกก่อนว่าการทำเซฟฟิกมันจะไม่เหมือนการทำละครหรือซีรีส์หรือหนังเรื่องอื่นมันต้องใช้แรงบันดาลใจมันต้องใช้อะไรเยอะมาก หลายๆอย่าง ที่สำคัญคือมันต้องมีนักแสดงที่เรารู้สึกว่าอยากทำนายก็จะปฏิเสธมาตลอดมีคนมาติดต่อให้ก็ปฏิเสธ ใช่ไหมมันก็ต้องมีใช่ไหมตลอด เอาจ ทาง ริงๆอ่ะ ที่ผ่าน ถ้า มา ในมุมมองไปมองพี่นายนะ คือไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ ค่ะ คือด้วยความที่มันสำเร็จมากเลยอ่ะสมัยแบบว่าตีนากับ Yes or อ No อม Yes or No มันดังมากไปทั่วโลกเลยอ่ะมันเลยเป็นแบบอะไรอย่างนี้ทำให้รู้สึกแบบถ้าจะทำอีกต่อไปเนี่ยเราต้องแบบเจออะไร มันต้องทำให้ดี จริงๆ ใช่ค่ะใช่ก็ โอ้ ก็ปฏิเสธมาตลอดจนกระทั่งคุณดิวแหละค่ะบอกว่ามีโปรเจกต์อันนี้อยากให้พี่นายมาทำแล้วพอเห็นเป็นเซฟฟิกก็แบบอุ้ยนาย จึ๊กเลย นายจะให้ทำเซฟฟิกเหรอยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนายก็บอกว่าเอาพี่นายเอานิยายไปดูก่อน ลองดูก่อน คุณดิวนิยายไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าชอบอะไรยังไง แล้วพออ่านนิยาย ให้อ่านก่อนเลย ใช่พออ่านนิยายแล้วก็แบบอุ๊ยสนุกอะสนุกมากอะสนุกแบบวางไม่ลงอะค่ะคืนเดียวอ่านจบ เข้มข้นด้วยดราม่าแต่สนุกใช่ไหม ใช่ จ๊ะคุณโน ใช่เหมือนตอนที่เราย้อนกลับไปเราอ่านนิยายของ Yes or No Yes No เรารู้สึกแบบโอ้สนุกแล้วก็เลยกลับมาหาคุณดิว ฟิลนั้นมันมาเลย ใช่อยากทำแต่อยากได้นักแสดงที่ใช่กับเรื่องจ ที่ ริง ใช่ ๆแล้วซึ่งคุณดิวน่ารักมากคุณดิวแบบแคทเลยค่ะ เอา เปิด เต็มที่ แคทเลย เต็มที่เอาจนกว่าจะได้ที่ดีที่สุดและที่ใช่คาแรคเตอร์ที่สุดค่ะแล้วก็จะบอกแค่ว่าแต่นักแสดงเจนใหม่ของช่องเราอะเก่งทุกคนนะคะที่มาแคสเก่งหมดเลยเพียงแต่ว่าคาแรคเตอร์ที่มันชัดเจน ที่มัน เนี่ย ใช่ที่แบบ ใช่ จะทำให้เหมือนออกมาจากนิยายเลยอ่ะ ใช่ คนอ่านนิยายคนดูรู้สึกเฮ้ยนี่แหละ นั่นคือเขาสองคน เป็นยังไงบ้างตอนมาแคสตอนแรกเราสองคนตัดสินใจยังไงถามก่อนเลยตอนตัดสินใจมาแคสลิงก์กันเลยอ่ะ หลิงเหรอคะหลิงก็ของหลิงได้แคสทั้ง2 บทเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าคือจริงๆอ่ะหลิงอ่านนิยายแล้วหลิงรู้สึกว่าแบบหลิงอยากมีชีวิตเหมือนพี่หมอบ้างจังเลยมันเป็นโจทย์ที่น่าสนใจก็เลยแบบไปทำการบ้านมาส่วนน้องเอิญก็หนูคือบางคนก็เหมือนเห็นว่าหนูเป็นน้องเอิญแต่ว่าในความรู้สึกอ่ะหนูรู้สึกว่าแบบมันต่างกับหนูเยอะอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยพอแคสไปพอแคสออกมาณจุดนั้นน่ะพี่เขาก็จะเห็นว่าหนูเหมาะกับฟาราดามากกว่าด้วยความที่เราเห็นว่าแบบเฮ้ยเราอยากมีชีวิตแบบคุณหมอในเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบว่าพอเราถ่ายทอดมามันรู้สึกอินด้วย จริงๆหนูก็เต็มที่กับทั้ง2 บทแต่ว่าเหมือนแบบแ
ฟาราดา คาแรคเตอร์มันใช่เรามากกว่า คาแรคเตอร์มันใช่เรามากกว่าใช่ค่ะ นี่แหละนิยายเรื่องไงนิยายเรื่อง พี่ ไง นายก็คือเราได้เคยเจอหลิงหลิงมาแล้ว จริงๆ ก่อนหน้านี้ เจอจากพรหมลิ พรหมลิขิ ขิ ต ต ใช่ เจอกันนิดนึงน้องมารับเชิญที่พรหมลิขิตค่ะก็เคยนั่งคุยกับทีมผู้ช่วยว่าน้องคนนี้สวยจังสวยสวยจังแต่งชุดอะไรก็สวยแล้วก็ตอนทั้งมาเจอคุณดิวแบบน้องให้แคสก็เลยแบบโหสวยจังแล้วก็ดูน้องเล่นพอเล่นเป็นเอิญก็เอิญก็น่าสนใจดีนะอยู่แล้วพอเล่นเป็นฟาราดาปุ๊บคุณดิวคะนายว่าเราได้ฟาราดาเราเหลือเอิญแล้วค่ะ เหลือเอิญมาทางนี้เป็นยังไงบ้างตอนที่มาแคส ตอนแคสใช่ไหมคะ ตอนแรกหนูก็ได้รับบทเป็นเอิญเลย ใช่ค่ะแล้วก็พอหนูอ่านคาแรคเตอร์อ่านอะไรเสร็จแล้วหนูก็คิดว่าคนนี้ก็ดูคาแรคเตอร์แบบไม่ได้ยากอะไรดูไม่ได้ไกลจากตัวเรามากอะไรเงี้ยหนูก็เลยเล่นเป็นตัวเองที่สุดในโลกเลยก็คือแบบไปถึงแล้วแบบหนูจะพูดยังไงหนูเอิญก็จะพูดอย่างนั้นเลยอะค่ะ คือเป็นตัวเองเลยเป็นออมเลยออมเอิญอย่างนี้เลย แล้วก็ปรับอยู่อย่างเดียวคือปรับให้หวานขึ้นนิดนึงอันนี้คือคำพูดของพี่นายวันแรกว่าแบบไหนออมลองทำให้หวานขึ้นนิดนึงสิแล้วก็เล่นแล้วก็แบบวันนั้นก็แคสรอบแรกแล้วก็ไปแคสรอบ2ด้วยแคสรอบ2กับพี่หลิงแล้ววันนั้นจำได้ว่าแบบร้อนมากแบบจากแลเปียกอ่ะคือแบบ คือตื่นเต้นแล้วก็มันเหมือนแบบมีเคมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาว่าแบบมัน รู้สึกเซนมันบอกใช่ไหม คือเหมือนฟาราดามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแคสเสร็จเราก็นั่งคุยเลยก็คือพี่นายเรียกนั่งคุยเลยเอาก็แบบนั่นแล้วเหรอคะอย่างเงี้ย แบบงงเลยว่ะฮะ อย่างเงี้ย พอแคสเสร็จเราก็คุยกันลิงก์ส่วนตัวเพราะเนื่องจากเราต้องให้เกียรติตัวละครแรกของฟาราดาว่าเป็น เพราะเราได้ฟาราดามาก่อน แล้วเขา พี่นายก็จะถามว่าเล่นกับคนนี้เรารู้สึกยังไงเล่นเพราะว่าเคมีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญใช่แล้วหลิงก็รู้สึกว่าเล่นกับน้องออมเรารู้สึกอย่างนี้คือหนูก็บอกไปตรงๆว่ารู้สึกยังไง เพราะว่าคำแรกที่น้องบอกว่าเล่นแล้วน้องรู้สึกแบบทำไมรู้สึกรักผู้หญิงคนนี้จังพอเดล็อกนี้มันมามันหมายความว่าตัวละครมันคอมพลีทแล้วค่ะเข้าไปถึงแล้วก็เลยแบบได้เป็น2คนนี้มาหลังจากพอปล่อยออกไปปุ๊บโอ้โหเป็นที่ฮือฮากันมาก นี่อันนี้วันนี้ใช่ไหมที่วันจักรแลเปียก ใช่อันนี้แหละค่ะ ก็ลงน้ำมันก็เลยจักรแล ไม่ใช่อันนั้นวันนั้นแคสในห้องชั้น9ใช่ไหม ใช่ค่ะ ชั้น9ปะ หนูนะ ใช่ฉันก็ แบบหาเสื้อมาคุมนะพอเล่นเสร็จต้องถอดเลยอ่ะ จริง มัน เหร ร้ อ อนเหรอหรือตื่นเต้น ก็คือจักรแลเปียกตามที่น้องออมบอก มันตื่นเต้นหรือว่าไงวินาทีนั้นอยากรู้ เพราะอากาศช่องเรามันหนาวมากเลยนะที่ทะเล แอร์เย็นนะแอร์เย็นนะ ก่อนแคสเรายืนหนาววันนี้พี่แป๊ะแล้วก็ แล้วตอนแคสแล้วทำไมตื่นเสร็จมาแล้วจักรแลเปียก จักรแลเปียกใช่ มันตื่นเต้น มัน ไง ตื่นเต้นหรือว่าไง ตื่นเต้น สงสัยไม่ได้อาบน้ ว้าย เราก็นะ ทำไมอ่ะนะคือจักรแลเหม็ดค่ะ แต่ถ้าร้อนคือตื่นเต้นอ่ะคือจักรแลเปียกเอาพี่นายงงพูดอะไรกัน เล่นอะไรกันอยู่พี่นายงงไอ้พวกนี้มันเล่นอะไรกันวะเด็กพวกนี้ ำน่าจะตื่นเต้น ข้ามเรื่องได้แล้วหลังจากแคสอะไรเสร็จปุ๊บพอรู้ว่าเป็นเรา2คนอ่ะต้องมาเล่นอ่ะเป็นยังไงบ้างได้แบบมาเวิร์กช็อปได้มาเจอได้คุยอะไรกันบ้างแบบให้มันกลายเป็นความสนิทสนมที่แบบกล้าที่จะเดินต่อไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่าย พร้อนมกันเลย พี่นายก็พาไปเวิร์กช็อปค่ะแล้วก็เหมือนตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าแบบมีสิ่งเหล่านี้ที่สามารถนำมาใช้ได้อะแต่ว่าพอเราผ่านการเวิร์กช็อปไปมันก็คือแบบอุ๊ยเราสามารถใช้หยิบอันนี้มาใช้ได้หยิบอันนี้มาใช้ได้แล้วมันเกิดความสนิทสนมกันเกิดแบบเหมือนละลายพฤติกรรมกันแล้วก็รู้จักกันและกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบทำให้ง่ายต่อการแสดงยิ่งขึ้นไปอีกแล้วของหลิงอะครับของหนูล่ะคะของหนูตอนแรกก็คือหนูเป็นคนที่แบบยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเรื่องนี้หนูไม่อยากให้มันเป็นยังไงก็ได้ก็คือหนูก็จะตั้งเป้าหมายแล้วใช่ว่าหนูมีเป้าหมายให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเดินตามเป้าหมายนี้ไปแล้วก็เปิดใจคุยว่าแบบคือหลิงจำได้ว่าวันแรกที่เวิร์กช็อปเราไม่ได้แบบพูดถึงเรื่องการแสดงแต่ว่าเป็นพูดถึงตัวหลิงและออมก็เปิดใจคุยกันว่าเป้าหมายของเราคืออะไรบ้างอะไรที่โอเคใช่มาแชร์กันมาเปิดใจกันก่อนแล้วแบบก็ค่อย
ไป acting class อ่า ใช่แล้วหนูคิดว่าสิ่งนี้มันสำคัญ ใช่เพราะมันแบบพอหลังจากเปิดใจเขาหากันก็จะรู้เป้าหมายของแต่ละคนมีเป้าหมายจุดเดียวกันแล้วพอ acting ครั้งนี้มันจะทำให้แบบมันไปด้วยกันได้อ่ะเพราะว่านายก็พอรู้ว่าทำโปรเจกต์อันเนี้ยค่ะแล้วเราตั้งใจกันมากๆแล้วเห็นน้องสองคนแล้วนายก็รู้สึกว่าอยากให้เขาเข้าสู่คาแรคเตอร์ให้มากที่สุดก็เลยแบบขอครูบิวค่ะขอครูบิวมาช่วยกันเวิร์กมาช่วยกันหาคาแรคเตอร์ตัวนี้เพื่อให้น้องเข้าใจชัดที่สุดเพื่อเวลาที่จะแสดงเนี่ยน้องจะได้แบบสบาย อันนี้คือแบบคือเหมือนแบบเราได้แล้วแหละว่าคาแรคเตอร์ส่วนตัวเองอ่ะเข้ากับคาแรคเตอร์ในซีรีส์แล้วก็คือต้องแบบปรับจูนกันตบนิดๆหน่อยๆใช่ไหม ใช่ พี่นายขอโทษพี่นายนิดนึงฮะแฟนคลับขอมาไม่รู้จะว่าไงเลย แฟนคลับขอมา ขออนุญาตพี่นายนะคะ ให้หลิงออมยืนข้างกันได้ไหมคะแฟนคลับเขาขอมาน้องก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ได้เลยค่ะ ขอโอเคเนาะ ได้เลยเราก็กล้าขอกันนะโถเอ้ย ได้เลยค่ะ น้องก็ให้เกียรติพี่นายอยู่ตรงกลางพูดกับโถเอ็นดู ให้อยู่ด้วยกันเลยค่ะ อยู่ด้วยกันเลยค่ะ พี่ออมพี่ใต้ฝากพี่นายด้วยนะ นั้นเดี๋ยววกกลับมาก่อนนะพี่นายให้พูดถึงใจซ่อนรักหน่อยเรื่องราวพล็อตมันเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านนิยายหรือคนที่แบบอยากจะรอดูอยู่เหมือนกันนะฮะ เรื่องราวจริงๆมันเป็นเรื่องราวของหมอฟาราดาที่ไปเรียนอยู่ที่เมืองนอก แล้วก็ได้เจอพบรักกับน้องเอิญค่ะแล้วทั้งสองคนรักกันมากรักกันมาก แต่มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ทั้งสองคนต้องเลิกกัน แล้วทางเนี้ยไม่เข้าใจฟาราดาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเลิกส่วนเจ้านี้ก็ไม่ยอมบอกเหตุผลว่าอะไรที่ต้องเลิกกันจนกระทั่งพอกลับมาที่เมืองไทยผ่านมา 2-3 ปีค่ะทางเนี้ยเขากลับมาหาฟาราดาอีกครั้งแล้วก็มาเพื่อจะขอความรักขอกลับเป็นแฟนขอทุกอย่างขอโทษขออภัยขอทุกอย่างทางนี้ก็รู้สึกแบบไม่วันที่เธอทิ้งฉันไปวันที่ฉันเกือบตายเธออยู่ไหนก็เลยมีการนั่นกันจนสุดท้ายเรื่องมันก็จะลงเอยว่าทำไมถึงได้เลิกกันอันนี้เราก็ต้องไปย้อนว่าเหตุผลที่ทำให้วันนั้นที่ตัดสินใจเลิกกันเพราะอะไรคือเหมือนกับว่าต้องดูเรื่องราวเพื่อที่จะรู้ว่าจุดที่เขาเลิกกันตรงนั้นแล้วก็พอหลังจากพอรู้จุดแล้วเนี่ยมันจะคือการกลับมาใช่ค่ะแต่กลับมาเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนไม่แต่กลับมานี่นึกว่าเป็นบังเอิญที่แบบมาหาหมอแล้วก็มาเจออย่างงี้ไม่บังเอิญเหรอคะไม่บังเอิญค่ะตั้งใจเดินทุกอย่างมันมีเหตุมีผลใช่ไหมฮะใช่ค่ะมันคือเป็นตามความตามใจตัวเองแล้วใช่ไหมการเดินทางตามใจตัวเองหรือว่าคือพอน้องต้องบอกว่าน้องเอิญหลังจากที่เลิกกันไปจริงทั้งคู่แย่ทั้งคู่แย่ทั้งคู่แต่เอิญเขารู้สึกว่าเขาได้รู้เรื่องบางอย่างที่เขารู้สึกว่าไม่ได้ละวันนี้เขาจะต้องกลับมาเอาความรักของเขาคืนแต่เขาก็ด้วยความที่เป็นตัวละครที่นิสัยดีก็ไม่ได้บอกทางนี้ว่าเลิกเพราะอะไรอุ้ยอยากรู้เลยอ่ะมันเป็นต้องมีใครสักคนหรือเปล่าทำให้รักแบบไหนอะพี่นายแบบหวานทัวลงเลยคนนั้นคือจะบอกว่าต้นของซีรีส์ค่ะต้นซีรีส์คือรักใสมากหวานใสบริสุทธิ์มากรักแรกคือทุกอย่างมันคือแรกเลยรักแรกครั้งแรกทั้งคู่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนทั้งฟาราดาและเอิญไม่เคยนี่คือรักแรกของทั้งคู่แล้วก็คือมันถ้าแสดงว่าโมเมนต์ตอนที่อยู่ต่างประเทศกันต้องหวานฉ่ำมากสุด EP แรกคือจะย้อนไปตรงจุดเริ่มต้นตอนต่างประเทศหรือว่ายังไงเกริ่นหน่อยสปอยนิดนึงมันหวานคำว่าหวานฉ่ำเนี่ยยังไงคำว่าสุดของพี่นายเนี่ยดีกรียังไงน่าจะเห็นได้ในจากแบบไพลอตทีเซอร์อะไรที่ปล่อยออกไปอ่ะใช่ไหมพี่หลิงยังไงหลิงยังไงคือที่เห็นนะคือเป็นแบบในพาร์ทตอนที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมฮะความหวานนี่พี่ชงแล้วนะมีผสมกันค่ะเนี่ยฟีลอย่างนี้ฟีลอย่างนี้ใช่เนี่ยฟีลนี้เลยก็เหมือนเวลาจริงอันนี้คือซีนที่ถ่ายแรกๆเลยไหมครับอันนี้คือไพลอตเป็นมินิไพลอตเอาง่ายๆไม่อยากให้สปอยเยอะแต่พูดความรู้สึกตอนถ่ายทำดีกว่านี่คือแบบไอ้ซีนไพลอตเนี่ยตอนถ่ายทำเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างดีกว่าไม่ต้องบอกว่ามีอะไรแต่เอาความรู้สึกของตัวเองเลยก็รู้สึกคือแต่ละซีนมันสำคัญมากแล้วมันก็แบบมันเป็นจุดที่แบบมันเป็นซีนที่เขาเรียกว่าซีนไฮไลท์ที่ต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบหนึ่งก็คือท้าทายแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกสนุกเขินด้วยเขินไหมเขินแบบพออ่านบทปุ๊บเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฟิลนี้มีไหมมีแบบโหอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเปิดมาก็หวานเลยแล้วก็แบบโอ้โหถ่ายแรกๆเลยเปิดกล้องมามันเป็นไฮไลท์อ่ะแบบว่าเราถ่ายกันภายใน1 วันอ่ะรวบหมดทุกอย่างใช่อันนี้คือถ่ายใน1 วันเขาคัดซีนแบบไฮไลท์มาเลยพี่ถ่ายไม่ปราณีน้องเลยขนาดเราได้แค่บทไพลอตมาใช่ไหมแบบบ
บทตัวอย่างมาอย่างเงี้ยแบบยังไม่มีเนื้อเรื่องทั้งหมดอะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าติดตามเลยอะรู้สึกว่าความรักของเขาเป็นอะไรที่แบบดีมากอะแล้วเราก็ดีใจที่ถ่ายมัน แหมตอบกว้างจังพี่เจาะไปหน่อยแล้วกันช็อตในอ่างน้ำอ่ะ ใจ เป็นยังไง เต้นไหม ความรู้ ใจ สึก เต้น เป็น ไหม ยังไง อยากรู้ใจเต้นไหม ดูบรรยากาศดีมากเลยนะ อันนั้นแบบมันเหมือนแบบ โอ้โห ฟิลแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยซีนฟองสบู่เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ไม่ ไม่หรอ แล้วยิ่งน้องเอิญเป็นคนแบบยิ่งแบบเขาอะไรอย่างงี้สกินชิปเยอะ เอาว่ามี ๆอะไรอย่าง ซี งี้ นอื่นที่ตื่นเต้นกว่าอาบน้ำอีก จริงเหรอ อันนั้นในซีรีส์เลยใช่ไหม ไม่ในนี้แหละ อะไรเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ หรืออ้อมจำผิดอัน ไม่ผิดไม่ผิดไม่ อัน ผิด ไหนนะ มันมีเยอะไปจนจำไม่ได้ใช่ไหม มันเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก ไม่แต่คนตอนนี้เริ่มกลัวนะ กลัวว่าจะหวานต้นแล้วขมกลางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ ข ยั อง ไง ปลายหรือเปล่า ขมปลายหรือเปล่า ไม่ได้นะถ้าขมปลายน่าจะ เรื่อง น่าจะ ราว ดั อะ ง มันแบบพอถูกแปลงมาจากนิยายอะครับแล้วพอพี่นายมารับโจทย์เนี่ยมีการดัดอะแดปอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมให้มันแบบเป็นยังไงบ้างไหมเอ่ย เนื่องจากพอเป็นเอาต้องบอกก่อนว่านิยายเป็นนิยายที่ดีมาก อ่า ค่ะแต่พอมาทำเป็นซีรีส์ที่มันต้องขยายไป8ตอนเนี่ย อ่ามั มันจะเป็นต้องใส่ มันต้องมีสีสัน เรื่องราว มันจะเป็นต้องมีต้นสายปลายเหตุ มันต้องมีอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีจากนิยายบ้างเพิ่มเติมเสริม ให้มันมีแบบให้มีครบรสอย่างนี้แหละ ใช่ พี่นายว่าในฐานะที่เป็นผู้กำกับเองเนี่ยครับคนดูจะแบบฟีลอารมณ์เหมือนเป็นยังไงบ้างฮะระหว่างดูเรื่องราวไปเนี่ยจะแบบเหมือนขึ้นรถไฟเหาะไหมจะดิ่งจะขึ้นจะแบบอะไรอย่างเงี้ย เราจะบอกว่าภายใน1 EP ค่ะ มีทุกรส เหวี่ยงสุดพลังเหมือนกัน สุดค่ะ สุดค่ะ ซ้ายขวาขึ้นลง คุณดูซีนนี้คุณอาจจะรักกันอยู่ซีนต่อไปคุณอาจจะแบบด่าคนกำกับแล้วใช่ไหม พี่นายแล้วการ ซีรีส์ก็เหวี่ยงนักแสดงตอนเล่นก็เหวี่ยง แล้วสุดท้ายมาลงที่พุ่งกับทำไมมาอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไหมพี่นายฟิวนั้นได้ไหม เรารับร่วมกันเนาะ แชร์กันเหรอพี่นายแล้วมันจะเป็นแบบเล่าย้อนไปย้อนมาด้วยไหมคะหรือว่าเป็นเส้นเรื่อง ไล่ไปดำดับเลยอะไรอย่างนี้ จริงๆเส้นเรื่องเราอาจจะมีย้อนนิดนึงค่ะ ย้อนนิดนึงด้วยสไตล์ของซีรีส์ค่ะนิดนึง เพราะคนต้องค้นหาคำตอบกันใช่ไหม ใช่ ว่าเขาเลิกเพราะอะไรตอนนั้น ใช่ มีจุดหนึ่งเลยส่วนเหตุ ไง ผล นี่แบบนี้พี่ตื่นเต้นหรือเปล่าอันนี้ตื่นเต้นไหมใจ เขาเรียกว่าอะไรอะนอนเหรอ อันนี้นอนอยู่เหรอ อันนี้แหละ อันนี้เรียกว่าใจเต้นของหัวใจนี่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เรียกได้ว่า 130 130 เหมือนคาร์ดิโออยู่บ แบ่ง น ๆ ลู ดู ก ถ้า140นี้ความดันสูงแล้วนะ 3 ล้านวิวอาจจะมีแบบ ตรงนี้ 1 ล้านวิวหนูแบ่งดูอะไรอย่างเงี้ยดูใจเต้น โอ้ยเวลาแบบว่าพวกซีรีส์วายเขามาพี่ก็ถามนะเนี่ยเป็น ถ่าย สปริง ยากไหมอะ มาพี่ก็ถามหน่อยละกัน ถ่ายยากไหมอย่างเงี้ยซีนอย่างเมื่อกี้ฮะใช้เวลานานไหม หนูรู้สึกว่า ซีนเท่าไหร่ หนูรู้สึกว่า ซีน ตอนเลิฟซีนอะตอนไพลอตอะยาก แต่พอเวิร์กช็อปไปอะดีขึ้นเรื่อยๆใช่เพราะว่าแบบมันมาแล้ว มาแล้ว ถามถึงฉากเลิฟซีนหน่อยละกัน ไม่ถามไม่ได้หรอกขนาดซีรีส์ผู้ชายมาพี่ยังต้องถามเลยพอสปริงมาเลยอยากรู้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างฉากเลิฟซีนที่ต้องเข้าหากัน2 คน มันมีหลายเลเวล โอ้ยให้นับเท่าไหร่ดี1 ถึง 10อย่างเงี้ยเหรอ 1 ไม่บอก 1 ถึง 4 มันมีหลายเลเวลแต่ว่าต้องไปดูสำหรับหนูอะมันมีเลเวลหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบเขินมาก เลเวล4ถ้าเต็ม4ก็คือเลเวล4เลย ถ้าเต็ม4ก็คือเลเวล4แหละ มันจะมีความแบบคือมันไม่เหมือนกันอะมันจริง ๆ มันวัดกันที่เลเวลก็ไม่ได้ เรียกว่าจัง มัน ห เป็น วะ จั กาง ร หวะพัฒนาการของตัวละครจังหวะการแบบ ความรักอะเนาะรัก มัน มาก เล่าร้อนอะ รัก มันเล่า สุด ร้อน ๆอะไรอย่างเงี้ย มันเล่าร้อนเลยเหรอ เปล่า มันเล่าร้อน ะไย่ง แล้ว งี้ย คนที่เล่าร้อนคือทางไหน เดี๋ยว ตอนเนี้ย หลิง หนูร้อนมาก ดูหน้าออมเนี่ย มันมีคิดอยู่ว่าอันไหนไม่เล่าร้อนบ้าง เดี๋ยว มันมีอันที่ไม่เล่าร้อน มันก็มีปน มันมี ๆ อั กัน น สวยงาม แต่เล่าร้อนก็คือ กับ เล่า เล่า ร้ ร้ อ อน น ก็ ไม่ถึงตัวละครเรา2 คนแบบอันนี้มันเล่าร้อนแต่ว่าพาร์ทที่ออกมามันต้องมีสวยงามบ้าง ไม่แต่คือหมอฟาราดาดูแบบนิ่งๆมากเลยนะ ใช่ ใน แต่ ชีวิตประจำวัน ใช่ งานพี่เดาได้แล้วที่หลิงบอกว่าเล่าร้อนเนี่ยมันน่าจะมาจากหมอฟ้าและดานี่แหละ เพราะปกติเขานิ่งไง เพราะส่วนใหญ่จะเป็นน้องเอิญไหมถ้าสังเกตแล้วน้องเอิญจะเป็นคนเข้าหามากกว่าหรือเปล่าครับ จริงๆจะบอกว่าพาร์ทเลิฟซีนนะคะ จริงๆเราแบ่งพาร์ทกันว่าความรักครั้งนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรจุดประสงค์แล้วเราก็จะบอกน้องไปก่อนว่า อันเนี้ยมันคือเลิฟซีนแบบไหนนะ อธิบาย แล้วจากนั้นอธิบายพอเล่าเสร็จจากนั้นก็พอเคมีเขาได้ทุกอย่างเขาได้ก็แบบ
เอาเลยลูกเลย นี่เขาบอกอะไร ไม่ได้อะ นี่คนบอกว่า โอ๊ยอยากดูเลิฟซีนที่หลิงหลิงบอกว่ามันเล่าร้อน พี่นายจะให้ออมกับพี่หลิงอะอิมพอไว้ หมายถึงแบบเขาจะมีบล็อก กันเอ กิ้ง ง ให้มาประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าเลเวลนี้ แล้วบอกว่าลิงลิงลุยเลย แล้วนั่งคุยกันไหม ลุย เรานั่งคุยกันไหมพอบอกเลเวลนี้ยังไงดีเลเวลนี้เลเวลไหนวะอะไร เราคุย เงี้ย กันไหมพี่หลิงหลิงตอนนั้นอะ หรือใส่หน้างานเลย ใส่หน้างาน ส่วนมาก ใช้คำว่าใส่ไม่ได้ค่ะ เรียกว่าเล่นกันหน้างานเล่นสดๆเลย ไงก็ถ่ายนะ โอ้ตายแล้ว พี่ก็ใส่หน้างาน ขออภัย ตามโมเมนต์ตามบรรยากาศฟิลลิ่งอะไรอย่างนี้ นั่นแหละนะ สงสัยพี่นายเรื่องเนี้ยโทษนะฮะเลิฟซีนเนี่ยคงจะดุดันพอกับการบู๊แน่เลย มีบูด้วยเหรอ ไม่ใช่เปรียบเทียบ จริงๆภาพจะออกมาสวยงาม อ่า ภาพจะออกมาสวยงาม ละมุน ละมุนแต่อินเนอร์ข้างในของเขาอะถ้าดูให้ดีเลิฟซีนแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน อ่า แล้วเขาสองคนเล่นชัดด้วย ตามสเต็ปเลยว่าเรื่องมันเป็นความรักแบบระดับเนี้ย ใช่ รักมากรักมันล้นรักมัน กลับมาเจอ แล้ว กั แบบ น กลับมาเจอกันแต่คืออันนี้ก็ต้องหักห้ามใจกลัวจะเจ็บอีกครั้งเลยฟีลอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ก็เราก็ไม่ได้อยากเจ็บไงใครจะอยากเจ็บอีกรอบล่ะใช่ไหม แต่เราก็รักเขาอยู่นะ แต่เราก็ เหมือนแบบโอกาสทางที่สองกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันใช่โอกาสหรือเปล่าเขาอาจจะกลับมาทำร้ายเราก็ได้นะ อาจจะกลับมาหลอกก็ได้อะไร ใช่ อย่างเงี้ย เรา หลิ ก็ ง ไม่ได้ มีคนบอกว่า ค่ะ พี่หลิงเป็นเสือซุ่มค่ะ เสือซุ่มคืออะไรอะ เสือซุ่ม ซุ่มคือ ซุ่มซ่อน ซ่อนไว้คือแบบ ซ่อนไว้อะ ไม่ได้แสด ถึ ง งเวลาขย้ำ ให้ ถึงเวลาขย้ำเหยื่อ อ อย่างงี้ ตัวพี่หลิงอะเป็นเสือ แต่ว่าทั้งออมแล้วก็แฟนคลับไม่มีเห็นใครไม่เห็นใครไม่เห็น อ่ะ ไม่ใคร ไม่มีใครเห็น ยังเช้า ไม่มีใครเห็นว่าเขาเป็นเสือเหรอหรือว่าไง ไม่มีใครเห็น ออมกับแฟนคลับไม่มีใครเห็นว่าพี่หลิงเป็นเสือเลย จริงเหรอ แต่ออมก็ต้องรู้ดิว่าเขาเป็นเสือไม่เสือ อ่ะแล้วเสือไหมล่ะ เสือสิ ไอ้ เดี๋ยวก่อนอันนี้ใจเย็นนะคุณตาตาบอกว่าอะไรแซมเปิลบทรักให้ดูก่อนฉายจริงหน่อยค่ะ คือเดี๋ยวก่อนอันนี้คือเทรนทวิตเตอร์ที่อยู่เนี่ยอันดับ2เนี่ยมันคือตั้ง เดี๋ยว แต่ ให้แป๊ะดูก่อนให้แป๊ะดูก่อนให้แป๊ะหา อันนี้ ก่ ตั้ อง น แต่แฟนนี้ก็คือค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ แล้วก็เราก็ใช้แฮชแท็กนี้ต่อยาวมาถึงตอนเช้านี้เหรอ จริงเหรอ เขายังเล่นกันอยู่ อ๋อยังเล่นกัน ยังติด ต่อ แฮชแท็กอยู่เมื่อวาน แต่วันนี้ต้องเป็นแฮชแท็กใหม่นะตอนซีรีส์ออนนะฮะเดี๋ยวน่าจะมีแฮชแท็กใช้ชื่อแฮชแท็กว่าอะไรฮะ EP 1ไง ใจซ่อนรัก EP 1นะฮะสำหรับคืนนี้แต่ตอนนี้เป็นแฮชแท็กนี้ไปก่อนได้นะฮะ ถาม สำหรับ 3 คนหน่อยฮะ เรื่องราวของใจซ่อนรักเนี่ยมันเหมาะกับคนดูต้องฟิลยังไงบ้างจะเริ่มจากพี่นายก่อนดีกว่า โอ้จะต้องบอกว่าจริงๆของเรามันคือโรแมนติกดราม่า อ่า นะฮะที่มีแทรกเรื่องของคอมเมดี้นิดหน่อย อ่า ตามสถานการณ์ค่ะแต่เราโรแมนติกดราม่า มันจะโดนปมกับใจคนประเภทไหนพี่นายว่า เราบอกว่าเรื่องเนี้ยเราเลือกเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักของหญิง อ่า ๆฮะอย่างเช่นตัวไพลอตที่ออกไปแล้วที่เดลอกที่เขาจะขอเลิกกับฟาราดาเพราะเขารู้อยู่แล้วฟาราดาไม่ยอมเลิก อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาจะพูดเพื่อให้ฟาราดาเลิกแล้วไปต่อไม่เป็นเพราะต้องบอกว่าฟาราดาคือสวยรวย perfect เก่งทุกอย่างเพอร์เฟกหมดเป็นหมอเป็นโอ้โหมันไม่มีอะไรที่ต้องเลิก อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาไม่ด้อยกว่าใครเลย แต่สิ่งเดียวที่เขาสู้ไม่ได้คือ เพราะว่าทางเนี้ยบอกว่าชอบผู้ชาย มันเป็นสิ่งเดียวที่เขาสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องราวรักต้องห้ามด้วย แต่มันเป็น ใช่ อะไรที่มีปมบางปมอยู่ที่ทำให้คนดูต้องแบบว่าติดตามกันไป ค่ะ แล้วจังหวะนั้นหัวใจต้องแบบ โอ้สลาย เนาะ ก็ตอนเล่นก็สลายอ ส ยู่ ลาย จริงเหรอเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะเนาะถ้าแบบเป็นเรื่องราวชีวิตจริง จาก อะไร รักกันมาอยู่ดีๆอะเนาะ ใช่ โดยที่อันนี้ แต่มัน ตัดบทโดยให้เหตุผลว่าฉันรัก มัน ผู้ คือ ชาย เหตุผล โดยที่แบบ ในการ ไม่บอกเหตุผลจริงๆ เอาเหตุผลเนี้ยมาพูดทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบไปไม่ถูกอะเอาจริงแบบเฮ้ยไปไม่ถูกว่ะ ซึ่ง เขาพูดมาอ ซึ่ ย่าง งเงี้ย ทางนี้ก็พูดไปก็แย่เหมือน ก็ กัน ช้ำ ทางนี้ก็มีเยอะกับคำไมถึงพูดประโยคนั้น จริงๆต้องไปดูในซีรีส์มัน อุ๊ยแล้วคน ซ่อนเอาไว้เพราะอะไร คนจะเกลียดน้องเอิญไหมอะ ไม่เกลียดค่ะเพราะใน ไม่เกลียด ซีรีส์มันจะมี จะมีเหตุผล จุดเล่าอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงพูดประโยคนี้เพราะอะไร โอ้ยฟังแล้วรู้สึกช้ำรักอ่ะ ช้ เออ ำช้ำไปหมดทั้ง เอาจริง ตัว เรื่องนี้เดี๋ยวช้ำไปหมดทั้ง จำไม่ไหว นะ ทั้งตัวทำไม ต ค อ รับ นฟัดตอน มันไม่ใช่ ดู ซี แห รี ละ ส์บูนะคะ ไม่มีเตะต่อยนะคะ เออแล้วเราสองคนล่ะคิดว่าแบบมันเหมาะกับคนดูแบบยังไงแบบนี้ว่าฟิลคนดูต้องเป็นยังไงรักแบบรักหวานอมขมกลืนหรือยังไงในมุมของเราอะที่เราเป็นตัวแสดงเองอะออมก่อนอะ หนูขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ คิดว่าเหมาะกับคนดูประเภทแบบว่าฟิลอารมณ์ไหน ต้องเข้าใจนะ อา เพ ร ราะ ม น้อง ณ์ไหน ตก แบบ แฟนพินเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็มาแต่เช้านะต้องเข้าใจนะ อารมณ์คนดูต้องเป็นคนดูประเภทที่แบบเฮ้ยกำลังอกหักอยู่หรือยังไง คื ดี อหนู คิดว่า ว่ามันเหมาะกับทุกคนเลย คือไม่ว่าจะกำลังมีความรักอยู่ จะไม่เคยมีความรัก หรือกำลังจะถอยกำลังจะเดินหน้า รือกำลังจะถอยอะไรอย่างงี้ก็คือดูได้หมดเลยสำหรับแค่คือ
ช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องหน่อยเร็วเรายิ้มมองกล้องสวยอย่างเดียวเลยอ่ะ หลิงบอกได้ปะให้พี่ช่วยอะไร โอเค หลิงช่วยตอบอ่ะ อ๋อ เหมาะกับประเภทไหนดีคนดูต้องแบบอกหักอยู่ไหมหรือแบบได้หมด หนูว่ามันเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับทุกคนค่ะ เออ เพราะว่ามันมีหลายรสยิ่งแบบคนที่มีแฟนแล้วเคยอกหักอะก็จะยิ่งเข้าใจเลย แต่ถ้าคุณไม่เคยมีแฟนมาดูซีรีส์เรื่องนี้ คุณก็อาจจะร้องให้ได้ อ๋อนึกว่าอยากจะมีแฟน ก็อาจจะแบบอุ้ยมีแฟนอีกรอบอยากได้แบบความรักที่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย ดูเรื่องนี้อาจจะ ค มี วามรัก อย่าง มันมีหลายรสมันไม่ได้สวยงามเสมอนะคะทุกคน แต่สุดท้าย มันในซีรีส์เรื่องนี้ มันก็สวยงามแหละแต่มันมีหลายรสชาติ กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ ใช่ มันผ่านอะไรหลายรสชาติมาในเรื่องราวความ ใช่แล้ว รัก ก็มันมีแบบความดราม่าความรักหนูว่าเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ เนี่ยเมื่อวานแฟนมิกมีเด็กๆด้วยนะ เด็กๆก็ดูได้ค่ะ แต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆด้วยค่ะ ต้องให้ผู้ใหญ่คอยปิดตาด้วยค่ะเวลาที่แบบเลิฟซี เลิฟ น ซีนอะไรอย่าง แล้ว นี้นะ วันนี้ EP แรกพี่นายมันจะยังไงฮะจะหวานมาเลยฮะ ฟิลยังไงเปิดมาหวานอยู่แล้วอ่ะ บอกเลยว่าวันนี้ครบรถเพราะว่าเรามีตั้งแต่รักแรกของเขาจริงๆ รักแรก รักแรกที่ต้องชอบพูดกันว่าอะไรนะ เหมือนอยู่ต่างประเทศ หิมะแรก หิมะ แรกจูบแรกหลักแรก ใช่ มาหมด มาหมด แล้วก็ ใน มา นี้ เลิก ผม ครั้ง แรกด้วย แรก ผมแรกด้วยก็มา ใช่เลิกครั้งแรกแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง คนดูถามว่าใครจะเป็นไบโพล่าก่อนกันระหว่าง คนดูกับนักแสดงเหรอ คนดูกันนักแสดงและผู้กำกับ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกันค่ะ ไปพร้อมกัน หลายอารมณ์อะไรอย่าง เราจะ นี้ จับ นะฮะ มือไปด้วยกันนะคะ แน่นอนวันนี้จะได้ชมกันแล้วจากที่หลายคนรอคอยนะครับ ใจซ่อนรักวันนี้ตอนกี่โมง 4 ทุ่มค่ะ อ่า EP อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ ใจ ใจซ่ ซ่ อ อน น รั รั ก ก EP EP 1 นะฮะ เชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนอย่างแน่นอนนะฮะ ใช่ เดี๋ยวน้อง ๆ เนี่ยกับพี่นายเนี่ยมีเดินสายวันนี้ทั้งตลอดทั้งวันเลยในช่องนะ เดี๋ยวให้ฝากกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวได้เตรียมตัวไปอีกรายการหนึ่งอ่ะพี่นายฝากก่อนละกันครับ จะบอกว่าจริงๆ คือนักแสดงและทีมงานทุกคนตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้มากค่ะ อ่า เราเตรียมตัวแล้วก็เตรียมทุกอย่างกันอย่างดีก็เลยอยากให้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจรักพวกเราหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักมากแล้วค่ะ ไม่น่าจะหน่อยนะฮะ ดูจากแฟนคลับแล้ว ขนาดนี้นะฮะทางออฟครับ ก็ฝากด้วยค่ะวันนี้เดินสายทั้งวันเลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคืนนี้ออนแอร์ EP แรกตื่นเต้นเราจะได้แบบติดตามเรื่องลึกเรื่องหลังไปด้วยกันค่ะ ลิงจ้า ก็ขอฝากซีรีส์ใจซ่อนรักด้วยนะคะ ใครที่คิดว่าออนแอร์แล้ว ยังไม่ออนนะคะ คืนนี้ ยังไม่ออน เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเหมือนว่าออกอากาศแล้วเลยอ่ะ ขึ้นก่อนที่ซีรีส์จะออน ยังไม่ออนแอร์นะคะ ทุกคนหาดูได้คืนนี้คืนนี้ค่ะ หน้าจอช่อง หน้าจอช่อง 4 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะ ใจซ่อนรักค่ะ ก็ติดตามกันได้นะครับ หลายคนแบบว่า เฮ้ย ละครเรื่องอะไรซีรีส์อะไรวะใจซ่อนรักก่อนหน้านี้ ทำไมหาไม่เจอ มีแต่ เขาไปออนที่ไหนอะไรอย่างงี้ ยังไม่ออนนะคะ ชมสดพร้อมกัน4 ทุ่มทางช่อง 3 แล้วก็มีดูย้อนหลังทาง3 พาสนะฮะ แล้วก็ทาง Netflix ด้วยนะฮะ ใช่นะฮะเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีก แฟไปเยะมใช่นะฮะะ อีก อีกค่ะพี่คะทุกวันนี้หนูก็เข้าช่องประมาณ4 วันแล้วค่ะ7 วันเนี่ยพี่บอก หนูรักพี่แปะ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกเรื่อยๆ เพราะว่าเรามี8 EP ไงเผื่อจะต้องระหว่างทางต้องมาอัปเดตความหวานกันสักหน่อย วันนี้ให้เตรียมทิชชู่ดีไหม วันนี้ต้องเตรียมทิชชู่หรือเตรียมหมอน เตรียมทั้งคู่ค่ะ ทั้งคู่ เตรียมหมอนก็ได้นะฮะ หมอน ก็ ก็ เอา คือตอน เอา ฟินก็กอดอะไรอย่างงี้ ตอนร้องไห้ก็เอา จิกออกมาเนี่ยมา ซั ซั บบ ก็ได้ น้ำตาไปเลย จบในส่วนเดียวแล้วตื่นแล้วซีรีส์จบ เอ้าหมอนทำไมหนักๆอะ น้ำตา ซับน้ำตา เราติดตามกันได้นะฮะวันนี้ขอบคุณทั้ง3 ท่านด้วยนะครับรอดูใจซ่อน ขอบคุณนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าข่าวแฟนมีตติ้งต่อ เพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศเยอะแยะเลย เดี๋ยวแฟนๆรอติดตามต่อวันนี้ประมวลมาให้ได้ดูด้วยนะฮะ ไปดู แต่ก่อนอื่นเราไปดูตัวอย่างของใจซ่อนรักที่ได้ชมกันตอนแรกคืนนี้ก่อนฮะ